นรอยร้าวแบบนี้ในบ้านอย่าปล่อยไว้เด็ดขาดครับมาครับ1เลยรอยร้าวแนวทะแยงครับโดยเฉพาะที่มุมหน้าต่างหรือประตูแบบนี้จะบอกว่าเป็นสัญญาณอันตรายอันดับ1เลยครับ2ประตูหน้าต่างฝืดคือสมัยก่อนเนี่ยเปิดปิดง่ายแต่เดี๋ยวนี้เริ่มฝืดครับนั่นแหละครับแสดงว่าวงกบเริ่มมีการบิดเบี้ยวเกิดขึ้นแล้ว3พื้นแยกจากตัวผนังครับอันนี้ต้องลองสังเกตดูตามขอบบัวเชิงผนังถ้าเห็นว่ามันมีรอยแยกหรืออ้าออกมาเลยครับใช่เลยข้อ4ครับพื้นบ้านลาดเอียงและข้อ5รอยแตกที่เสาหรือคานรอบตัวบ้านครับบอกเลยครับว่า2อันนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้ต้องยิ่งสังเกตเลยนะครับถ้าเจอข้อไหนให้รีบปรึกษาวิศวกรด่วนเพราะถ้า